พี่ขอยาแก้อักเสบตัวนี้หน่อยไม่ทราบว่าน้องมีอาการอย่างไรครับถึงได้มาขอซื้อยานี้พอดีมีไข้ต่ำๆเสมหะไม่เจ็บคอคัดจมูกมีน้ำมูกสีขาวเพิ่งเป็นเมื่อคืนเลยมาขอกินยาดักไว้น้องครับอาการเนี้ยมันไม่ใช่อาการของการติดเชื้อแบคทีเรียเลยนะครับดังนั้นน้องไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ยาตัวนี้น้องทานก็แค่ยาแก้แพ้เวลาที่มีน้ำมูกไหลออกมาก็พอแล้วก็อาจจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอก็ได้ครับอะไรของมึงวะกูจะเอาตัวเนี้ยมีตังค์ก็ขายก็บอกไม่ขายก็บอกสิเรื่องบ้าแบบนี้ไงเดี๋ยวคืออาการมันไปที่อื่นก็ได้วะสัตว์สวัสดีครับผมชื่อตุ๋ยครับสำหรับเหตุการณ์ที่ทุกท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ่อยค่อนข้างจะพบได้บ่อยเลยในประเทศไทยเราสำหรับไร้สาระ EP 3 หรือ Episode 3 ของเราในวันนี้เราก็จะพูดถึงหัวข้อนี้กันครับนั่นก็คือหัวข้อยาปฏิชีวนะต่างจากยาแก้อักเสบอย่างไรเพื่อเป็นการให้ความรู้กับประชาชนคนไทยให้มากยิ่งขึ้นโอเคงั้นอินโทรมาเลยมาก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับว่ายาทั้งสองชนิดเนี่ยมันต่างกันอย่างไรเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่ายาปฏิชีวนะคืออะไรและยาแก้อักเสบมันคืออะไรเริ่มต้นที่ยาปฏิชีวนะก่อนดีกว่าสำหรับยาปฏิชีวนะมีชื่อภาษาอังกฤษว่าแอนติไบโอติกชื่อมันก็บอกไปแล้วว่าเป็นยาที่ใช้ในการต้านเชื้อจุลชีพซึ่งกลุ่มของโรคที่จะใช้กับยากลุ่มนี้ได้จะต้องเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้นนะครับผมขอเน้นว่ากลุ่มโรคที่ติดจากเชื้อแบคทีเรียไม่ใช่เชื้อไวรัสนะครับโอเคเรามาดูที่กลไกของมันดีกว่ากลไกของยาในกลุ่มนี้นั้นมีหลากหลายชนิดมากสามารถแบ่งได้เป็นกลุ่มต่างๆโดยที่ผมจะขอยกตัวอย่างก็อย่างเช่นในกลุ่มที่เป็นยาต้านการสังเคราะห์เซลล์วอลหรือที่เรียกว่าผนังเซลล์ของเชื้อแบคทีเรียนั่นแหละครับเนื่องจากว่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์วอลหรือผนังเซลล์ยากลุ่มนี้จะไปต้านการสร้างเซลล์วอลและเมื่อเชื้อแบคทีเรียไม่สามารถจะสร้างเซลล์วอลได้มันก็จะตายนี่คือกลไกของยาในกลุ่มนี้และถ้าคุณจำได้ว่าผมเน้นอะไรไปเมื่อสักครู่ว่ายากลุ่มนี้จะไม่ใช้กับเชื้อไวรัสนั่นก็เพราะสาเหตุนี่แหละครับเชื้อไวรัสไม่ได้มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะต้องมีเซลล์วอลดังนั้นการกินยาในกลุ่มนี้เพื่อรักษาอาการโรคหวัดหรือไข้หวัดต่างๆซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสจึงไม่ได้ผลและไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นที่ต้องใช้ยาในกลุ่มนี้เลยยกตัวอย่างยากลุ่มนี้ก็เช่นยาเพนิซิลลีนแอมพิซิลีนอะม็อกซิซิลินเป็นต้นนอกจากยาปฏิชีวนะในกลุ่มที่สามารถต้านการสังเคราะห์เซลล์วอลได้แล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆอีกเช่นยาที่มีกลไกในการต้านการสร้างโปรตีนของเชื้อแบคทีเรียก็อย่างเช่นอะมิคาซินหรือเตต้าไซคลินหรือในกลุ่มยาที่สามารถต้านการสร้างสาย DNA ของเชื้อแบคทีเรียได้ก็อย่างเช่นซิโปฟอกซาซินเป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างของยาในกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นตอนนี้ทุกคนก็จะรู้แล้วนะครับว่ายาปฏิชีวนะเนี่ยมันมีผลเฉพาะกับโรคที่มีสาเหตุจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อจุลชีพเท่านั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์กับการติดเชื้อของโรคไวรัสอย่างเช่นโรคไข้หวัดหรือการอักเสบใดทั้งสิ้นเลยนะครับโอเคงั้นเราก็จะมาต่อกันที่ยากลุ่มที่2ที่คนไทยมักเข้าใจผิดว่ายาปฏิชีวนะก็คือยากลุ่มนี้โดยตลอดนั่นก็คือยาในกลุ่มของยาแก้อักเสบยาในกลุ่มยาแก้อักเสบนั้นมีชื่อภาษาอังกฤษเรียกย่อๆว่า NSAID ซึ่งย่อมาจากย่อสายย่อไม่ย่อมาจาก Non-steroidal Anti-inflammation Drug ซึ่งยาในกลุ่มแก้อักเสบนี้จะมีกลไกในการออกฤทธิ์หลักๆก็คือการต้านการสร้างสารในกลุ่มโพสตาแกลนดินซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการอักเสบต่างๆอันประกอบไปด้วยอาการปวดหรือเพนบวมหรือ swelling แดงหรือ redness และร้อนหรือ warm ซึ่งกลไกลึกๆนั้นผมก็ได้อธิบายเอาไว้แล้วในคลิปรายการไร้สาระเอพิโซด 2ในตอนที่มีชื่อว่าทำไมกินยาพาราแล้วหายปวดยาในกลุ่มนี้ยกตัวอย่างเช่นยาพาราเซตามอลไอบูโพรเฟนมีฟีนามิกแอซิดเป็นต้นเราจะเห็นแล้วนะครับว่าสาเหตุการเกิดการอักเสบสาเหตุหลักนั้นไม่ได้มาจากการติดเชื้อจุลชีพแต่อย่างใดแต่มันมาจากสารในกลุ่มของโพสตาแกลนดินนั่นเองดังนั้นถ้าคุณมีอาการอักเสบเช่นปวดบวมแดงร้อนใดทั้งสิ้นการใช้ยาปฏิชีวนะจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรและไม่ถูกต้องเข้าใจแล้วนะทุกคนโอเคนะต่อพี่แล้วถ้าเกิดเราใช้ยาปฏิชีวนะแทนยาแก้อักเสบไปเรื่อยๆจะเกิดผลเสียอะไรไหมครับพี่โอเคผลเสียที่เกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะยาปฏิชีวนะคือยาฆ่าเชื้อจุลชีพหากเรานำมาใช้โดยที่ไม่จำเป็นแล้วยามันก็อาจจะไปส่งผลต่อเชื้อจุลชีพที่เป็นประโยชน์และอยู่ในร่างกายของเราซึ่งเราเรียกว่า normal flora หรือเชื้อประจำถิ่นนั่นเองยกตัวอย่างเชื้อประจำถิ่นก็อย่างเช่น E. coli และ Enterobacter นั่นเองครับแล้วผลที่เกิดขึ้นล่ะจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเชื้อประจำถิ่นของเราโดนยาปฏิชีวนะฆ่าไปหมด
ผลที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อเชื้อประจำถิ่นของเราโดนยาปฏิชีวนะฆ่าเรียบแล้วผมจะขอสมมติอย่างง่ายๆคร่าวๆว่าสมมติว่าเรามีบ้านหนึ่งหลังเราก็จะสมมติว่าเจ้าพวกเชื้อประจำถิ่นของเราเนี่ยมันเหมือนเป็นสุนัขที่เราเลี้ยงเอาไว้ถ้าหากว่าสุนัขของเราตายหมดก็จะยิ่งทำให้โจรสามารถบุกเข้ามาปล้นบ้านเราได้ง่ายขึ้นพูดง่ายๆขึ้นก็คือว่าเราจะติดเชื้ออื่นได้ง่ายขึ้นและอาจร้ายแรงจนถึงขั้นเป็นโรคติดเชื้อร้ายแรงในทางเดินอาหารได้ยกตัวอย่างเช่นโรคซีโดเมมบานัสคอลิไตติสที่เกิดจากการติดเชื้อคลอสตริเดียมดิฟฟิคัลนอกจากนี้ก็ยังมีผลเสียที่ร้ายแรงอีกก็คือหากเราใช้ยาปฏิชีวนะเป็นนานๆเข้าหรือใช้บ่อยเกินไปอาจเกิดภาวะที่เรียกว่าเชื้อดื้อยาได้ครับใช่แล้วครับเชื้อจุลชีพก็เหมือนคนนะครับมันก็ต้องปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ครับผมจะเล่าอย่างคร่าวๆว่าสมมุติว่าหากเรามีเชื้อทั้งหมด100ตัวเรากินยาปฏิชีวนะไปรอบแรกฆ่าได้80ตัวมันจะเหลือเชื้ออยู่อีก20ตัวและหากเราหยุดกินทันทีเชื้ออีก20ตัวเนี่ยนะครับที่มันเหลือรอดเนี่ยมันจะเรียนรู้ว่าหากเรากินยาแบบนี้มาอีกจะต้องปรับตัวยังไงถึงจะอยู่รอดได้ต้องออกของยังไงถึงจะเอาชนะได้เมื่อมันเรียนรู้แล้วมันก็จะส่งต่อความรู้เหล่านี้ไปให้ลูกหลานของมันจนในที่สุดเมื่อถึงวันที่มันกลับมามี100ตัวอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้100ตัวของมันนั้นทุกตัวต่างมีความรู้ความสามารถในการต้านยาปฏิชีวนะชนิดแรกที่เราทานเข้าไปต่อให้เรากินยาปฏิชีวนะชนิดนี้เข้าไปมากเท่าไหร่ผลในการฆ่าเชื้อตัวนี้ก็จะไม่ได้มากสักเท่าไหร่ดังนั้นเราก็ต้องขยับไปใช้ยาปฏิชีวนะที่มีความแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกและถ้าหากว่ามันยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับถ้าหากว่าเหตุการณ์ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราไม่มียาแรงพอที่จะมาฆ่าเชื้อเหล่านั้นได้แล้วหรืออาจจะเรียกว่าเชื้อพวกนี้มันมีโรคเอจิสเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนั่นแหละครับปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีเพราะเมื่อถึงตอนนั้นแล้วเราอาจจะไม่สามารถหายาที่รักษาและต่อสู้กับเชื้อนั้นได้อีกเลยตลอดกาลก็เป็นได้ฟังดูแย่ใช่ไหมล่ะ ในปัจจุบันเรามีเชื้อที่ดื้อยาหลายตัวแล้วเช่นซิโดโมนัสแอลูจิโนซาซึ่งก่อโรคนิโมเนียหรืออะซิเนโตแบคเตอร์บอมมานีไอนั่นแหละครับคือผลเสียหากเรายังดึงดันจะใช้ยาปฏิชีวนะต่อไปโดยที่ไม่มีสาเหตุที่เหมาะสมดังนั้นแล้วหากคุณมีความจำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะนั้นจริงๆอย่างเช่นการได้รับการตรวจจากแพทย์หรือปรึกษากับเภสัชกรแล้วว่าควรจะใช้ก็ควรรับประทานและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับอย่างเช่นควรจะทานยาอย่างต่อเนื่องจนกว่ายาจะหมดตามที่แพทย์และเภสัชได้บอกเอาไว้โอเคนะครับหลังจากวิดีโอนี้ออกไปแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ไม่น้อยก็น้อยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้หากคุณดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับทีมงานทศพลทีทาม See you again next time เจอกันอีกทีนะครับผมบาย